จากที่เยนสโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโตได้นำเสนอแผนการให้การสนับสนุนทางทหารแก่ยูเครนตลอด 5 ปีข้างหน้ารวมมูลค่ากว่า 100,000 ล้านยูโรหรือประมาณ 4 ล้านบาทตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเพื่อเป็นการรองรับในกรณีที่รัฐบาลสหรัฐตัดงบประมาณให้ความช่วยเหลือหากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งกลับมาเป็นผู้นำสหรัฐอีกครั้งอย่างไรก็ตามร่างแผนการของสโตลเทนเบิร์กถูกตั้งคำถามจากสมาชิกนาโตหลายชาติที่ต้องการคำชี้แจงเกี่ยวกับวิธีการและการหาแหล่งเงินทุนโดยมีรายงานเมื่อเดือนที่แล้วว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลชาติสมาชิกนาโตวิจารณ์ว่าแผนการดังกล่าวมีเนื้อหาที่ไม่ชัดเจนและตัวเลข 100,000 ล้านยูโรอาจต้องปรับเปลี่ยนโดยปีเตอร์ซิจาโตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศฮังการีแย้งว่าแผนการที่กำหนดระยะเวลาให้ความช่วยเหลือไว้ถึง 5 ปีหมายความว่าสงครามในยูเครนจะยังคงลากยาวต่อไปอีกหลายปีเช่นเดียวกับรัฐบาลยูเครนเองที่มองว่าแผนการนี้สนับสนุนอาจไม่ได้ทำให้วงเงินช่วยเหลือเพิ่มขึ้นเนื่องจากซ้ำซ้อนกับมาตรการที่มีอยู่แล้วภายใต้ข้อตกลงทั้งระดับทวิภาคีและระดับพหุภาคีในกรอบของสหภาพยุโรปด้วยเหตุนี้จึงคาดว่าสโตลเทนเบิร์กอาจจะเสนอแผนการฉบับใหม่ที่จะเป็นการให้ความช่วยเหลือยูเครนทั้งด้านการทหารและด้านอื่นๆมูลค่ารวมปีละ 40,000 ล้านยูโรหรือ 1.6 ล้านบาทต่อปีภายใต้แผนการใหม่นี้มูลค่าความช่วยเหลือที่แต่ละชาติสมาชิกนาโตต้องมอบให้กับยูเครนจะถูกกำหนดในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ต่อขนาดเศรษฐกิจหรือ GDP ซึ่งหมายความว่าเงินช่วยเหลือเกือบครึ่งหนึ่งจะมาจากสหรัฐโดยแผนการของสโตลเทนเบิร์กจะถูกเสนอต่อที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมชาติสมาชิกนาโตในสัปดาห์นี้ขณะที่นายกรัฐมนตรีโรเบิร์ตฟิโกผู้นำสโลวาเกียแสดงจุดยืนคัดค้านการตัดสินใจของประเทศตะวันตกหลายชาติเช่นสหรัฐเยอรมันฝรั่งเศสที่อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลที่ได้รับบริจาคสำหรับการโจมตีเป้าหมายในดินแดนของรัสเซียฟิโก้เตือนว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวของชาติตะวันตกแสดงให้เห็นว่าประเทศเหล่านี้ไม่ต้องการสันติภาพซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้งกับรัสเซียและสโลวาเกียจะไม่เข้าร่วมด้วยอย่างแน่นอนในการแถลงข่าวร่วมกันณทำเนียบประธานาธิบดีเลลิเซในกรุงปารีสเมื่อวันเสาร์ประธานาธิบดีโจไบเดนแถลงข่าวร่วมกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสโดยไบเดนกล่าวว่าชาติพันธมิตรในยุโรปทั้งสหรัฐฝรั่งเศสและอีกหลายประเทศจะยังคงสนับสนุนยูเครนอย่างเหนียวแน่นต่อไปเพื่อรับมือกับการโจมตีของรัสเซียโดยสหรัฐเพิ่งประกาศความช่วยเหลือด้านระบบป้องกันภัยชุดใหม่ให้ยูเครนมูลค่า$225 ล้านถือเป็นความช่วยเหลือทางทหารชุดที่ 6 แล้วที่สหรัฐมอบให้แก่ยูเครนยืนยันจะไม่มีวันหันหลังให้เพราะหากทำเช่นนั้นรัสเซียจะบุกโจมตียุโรปไม่ใช่แค่ยูเครนถือเป็นความเสี่ยงด้านความมั่นคงที่สหรัฐจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นด้านประธานาธิบดีมาครงก็ยืนยันว่าฝรั่งเศสและยุโรปพร้อมช่วยเหลือยูเครนรับมือการโจมตีจากรัสเซียอย่างต่อเนื่องทั้งการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องบินช่วยฝึกทหารและนักบินให้กับยูเครนเพื่อให้ยูเครนสามารถป้องกันตนเองจากการรุกรานของรัสเซียและว่าในที่ประชุมผู้นำ G7 ครั้งต่อไปคาดว่าที่ประชุมจะสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันในการให้ความช่วยเหลือยูเครนรอบใหม่มูลค่า $50,000 ล้านจากแถลงที่เผยแพร่โดยทำเนียบขาวเมื่อวันเสาร์ระบุว่าผู้นำฝรั่งเศสและสหรัฐเห็นพ้องต้องกันว่าความมั่นคงเป็นวงกว้างทั่วแอตแลนติกตกอยู่ในความเสี่ยงจากการกระทำสงครามของรัสเซียและทั้งสองมีความตั้งใจที่จะดำเนินการใหม่เพื่อมอบการสนับสนุนที่สำคัญให้แก่ยูเครนในระยะปัจจุบันและในระยะยาวคำมั่นสัญญาดังกล่าวยังได้เอ่ยถึงพันธมิตร50 ประเทศที่ร่วมประชุมเป็นประจำเพื่อหารือเกี่ยวกับความต้องการด้านความมั่นคงของยูเครนขณะที่เคิร์ต โวลเกอร์อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำนาโตเผยกับอัลจาซีราว่ารัฐบาลวอชิงตันและปารีสพยายามสร้างความมั่นใจว่ายูเครนจะดำรงอยู่ในฐานะประเทศประชาธิปไตยยุโรปที่มีอำนาจอธิปไตยและเป็นอิสระขณะที่ประเทศอื่นๆต่างก็มีความต้องการระงับยับยั้งในอุดมการณ์ของปูตินที่ต้องการสร้างจักรวรรดิขึ้นมาใหม่และไม่ยอมรับการมีอยู่ของประชาชนยูเครนเช่นเดียวกับสหรัฐและฝรั่งเศสมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ